วัสดีครับกล้องฟิล์มกับแก๊ง EP ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้วครับวันนี้มาเทสกล้องตัวนี้ครับ Minox 35 GL นะครับเป็นกล้องแบบออโต้หมดเลยเป็นฝาพับได้นะครับวันนี้ผมลองใช้ฟิล์ม HP5 Ilford นะครับ400มาดูกันนะครับว่าภาพจะเป็นยังไงครับไปโอเคถ่ายเสร็จหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้บาย